ถุงแช่100 วัน60 บาทจ้า
เหรอเอาละคู่ไม่กินพริกเลย หมดแล้วนะคะทำไมถึงยาวอย่างนี้นี่เองจะมองกระทะนะคะนี่ได้ที่แล้วเฮ้ย ขอบคุณที่หน้าบ้านเอารถอะไรนะคะผสมกันได้ไหมชีสกับปาปริก้าได้จ้า นั่นนี่ครับ หอมมากอะหอมไข่เจียวข้างๆ เราก็ว่าอยู่นะทอดมันทำไมเป็นกลิ่นไข่เจียว ข้างๆเป็นไข่เจียวนะคะ หอมมาก น่ารักแต่เขาขายทุกคนเยอะมากแล้วแล้วเป็น20ของเราแรกเลยไปซื้อที่แรกเลยที่มี10 บาทซาวครีมนี่หน้าซอสหน้าผงซาวครีมเลยนะคะ เป็นผงซาวครีมแต่นิดเดียวนะซอสนิดเดียวเป็นปลายยาวเขา ไม่ชันเลยเฮ้ยนิดเดียวนะ เสาร์อาทิตย์ขายดีไหมคะเนี่ย ดีครับ ทอดไม่ทันเลยใช่ไหม ลูกค้าจะกินถั่วเราอยู่ ต้องใช้เวลาเนาะรอนิดหนึ่ง ก็ต้องใช้เวลานิดอันนี้นะคะวันนี้ก็เยอะเหมือนกัน อืมไม่ต้องแม็กนะคะ ได้ค่ะ แต่ขอถุง ได้จ้า ยืนพอดียืนครับ ได้เลย โทษนะคะเอา โอเค เดี๋ยวมาเอาแล้วกันถุง ได้จ้ะถ่ายรูปในทะเลก่อนพี่ นั่นแหละ แล้วก็จะกินไทยในทะเลก่อน เนี่ยค่ะได้แล้วโอ้จะคว่ำก่อนไหมเนี่ยอ้าร้อนๆเลย เคยได้ออกมา อร่อยนะไอ้สีนี่คือชีส อ